สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับเฟนิชานะคะตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศอังกฤษนะคะวันนี้เราจะไปนอกเมืองกันนะคะซึ่งเมืองที่เราจะไปก็คือไบรตันค่ะทุกคนหอมมากอันนี้ก็คือเป็นเบอร์เกอร์ที่เขาได้รางวัลนะคะ กินที่ตลาดโพโลมาร์เก็ตกันอีกรอบค่ะสีสำหรับการมาเที่ยวอังกฤษนะคะก็จะมีหลาย EP มากๆเลยยังไงฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปวันนี้เราก็มาในลุคของคุณยายกับลูกสาวนะคะมาในลุคแบบว่าสีเกินไปชมพูพลิงมื้อเช้าของเรานะคะก็จะเป็นแบบอะไรหน้าตาประมาณนี้ทุกวันการเดินทางไปไบรตันของเรานะคะเราก็จะนั่งรถไฟไปนะคะทุกคนใครที่จะนั่งรถไฟออกนอกเมืองนะคะก็อยากแนะนำให้ทุกคนมาที่แพลตฟอร์มเร็วนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่ามาช้ามันจะโดนแย่งที่นั่งนะคะเวลาเรามาเร็วเราก็จะได้เลือกก่อนนี่เราก็นั่งประมาณ1 ชั่วโมงหน่อยๆเนาะซึ่งตั๋วที่เราซื้อมานะคะก็คือตกคนละประมาณ16 ปอนด์เนาะจริงๆใครจะแบบขับรถไปก็ได้แต่ลองคำนวณดูแล้วว่านั่งรถไฟจะถูกกว่าและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ไบรตันแล้วค่ะทุกคน Everybody follow me ที่แรกที่เราแวะกันนะคะก็คือไบรตันทอยแอนด์มิวเซียมนะคะอันนี้พอลงจากสถานีมาเลี้ยวซ้ายก็จะมาถึงที่นี่เลยก็คือจะเป็นจุดแรกที่อยากให้ทุกคนมานะคะมันก็จะเป็นแบบว่าพิพิธภัณฑ์ที่มีเล่าถึงแบบประวัติไบรตันแต่ก่อนแล้วก็มีพวกของเล่นใดๆน่ารักดีอันนี้ก็คือเสียค่าเข้านะคะคนละ7 ปอนด์แต่ว่าอันนี้เรามากัน4 คนเขาก็จะคิดเป็นราคากรุ๊ปนะคะก็คือ4 คน15 ปอนด์ก็จะถูกลงมาเนี่ยดูของเล่นเยอะมากแล้วก็เป็นเหมือนของเล่นโบราณอะฟิลเราไปหัวหินแล้วมีของเล่นอย่างเงี้ยในของบ้านมันจะมีแบบร้านขายของเก่าแล้วก็เป็นของเล่นเอาตัวไหนดีเอาตัวไหนตรงนี้ที่เราเดินอยู่นะคะก็จะเป็นเส้นนอร์ทเรนเนาะก็จะมีแบบร้านกาแฟมีร้านขายของเต็มไปหมดเลยน่ารักดีอะดูดิสีสันของเมืองนี้ก็คือน่ารักเฟนมีเรื่องจะเล่าให้ฟังก็คือเมื่อคืนก่อนที่จะมาใช่ไหมเฟนเผลอหลับไปแล้วก็ไม่ได้อาบน้ำตื่นขึ้นมาทีประมาณตี 1 กว่าพอจะแปรงฟันเฟนก็หยิบแปรงสีฟันกับยาสีฟันที่เพิ่งซื้อมาใหม่มาบีบแล้วเฟนก็แปรงสักพักนึงเฟนรู้สึกว่าทำไมมันแบบมันแปลกๆมันไม่มีฟองแล้วมันก็แบบมันเคลือบฟันอะเคลือบแบบอยู่ตามแบบซอกเหงือกเฟนอะไรเงี้ยเฟนก็คิดว่ามันอาจจะเป็นยาสีฟันแบบแห้งเฟนก็แปรงไปสักพักยาสีฟันแบบแห้งมีเฟนก็เลยแบบแปรงสักพักนึงมันเหมือนแบบดินน้ำมันที่มันเคลือบมันก็อยู่ตามร่องเฟนสักพักนึงไม่ใช่แล้วมันแปลกๆแล้วเฟนก็เลยหยิบหลอดมันขึ้นมาสรุปคุณรู้ไหมมันคือกาวสำหรับทาฟันปลอมอะแล้วไปเต็มปากเฟนเลยคือเวลาทุกคนจะเลือกซื้ออะไรนะคะก็คืออยากให้เลือกดูให้ดีๆอย่างวันนี้เฟนก็นี่เลือกสิ่งดีๆนะคะเลือก Seaweed Plus อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวช่วยที่จะช่วยให้แบบผิวแล้วก็หุ่นของเราเนี่ยเป๊ะปังไม่พังระหว่างทริป2 ขวดนี้นะคะเขาก็จะเป็นวิตามินซี 200% นะคะแล้วก็จะมีการ plus ส่วนผสมดีๆเข้าไปอย่างน้องคนนี้นะคะนี่ก็จะเป็น Seaweed Plus Collagen นะคะจะเป็นสูตรสีชมพูรส Mix Berry ตัวนี้เขาก็จะช่วยในเรื่องของแบบผิวสวยใสอย่างที่เป็นบอกไปเวลาเรามาต่างประเทศอย่างเงี้ยเจอทั้งแดดเจอทั้งลมเจอทั้งฝนเจอทั้งอากาศหนาวผิวเราก็จะแบบพังได้ตัวนี้เขาก็จะช่วยให้แบบผิวเราเนี่ยใสปิ๊งปังนะคะจากภายในสู่ภายนอกเลยเดี๋ยวลองชิมให้ดูนิดนึงอร่อยไหมอันนี้คืออร่อยมากมันจะออกแบบเปรี้ยวๆนี่นั่งตรงนี้ยังหอมเลยใครที่แบบรู้สึกว่าพวกคอลลาเจนต่างๆมันแบบกินยากตัวนี้ก็คือกินง่ายมากๆนะคะและที่สำคัญมีวิตามินซีที่แบบ 200% เลยส่วนอีกสูตรหนึ่งนะคะนี่คือ Seaweed Plus Fiber จะเป็นรสองุ่นมัสแคทตัวนี้เขาก็จะผสมเรื่องของไฟเบอร์ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการเผาผลาญช่วยทำให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยมันแบบดียิ่งขึ้น
อร่อยแค่ดื่มนะคะก็ผัดความมั่นใจได้ง่ายๆ เริ่มได้ที่เรานะคะ ใครที่มีทริปหรือว่าอยากเพิ่มความมั่นใจเรื่องหุ่นหรือว่าเรื่องผิวนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้นะคะที่เซเว่นทุกสาขาเลยเอาโอเคตอนนี้เราสองคนก็พลาดสิ่งดีๆนะคะผิวสวยแล้วก็แบบหุ่นเป๊ะปังแล้วเดี๋ยวพาทุกคนไปดูแบบริมทะเลว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างไปค่ะ เดินมาเรื่อยๆแล้วก็มาเจอกับร้านเสื้อผ้าน่ารักสุดดิน่ารักมากเลยอ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาลองร้านที่ชื่อว่า Rory Fudge Pantry เขาบอกว่าเขาเป็นแชมป์ฝัดซึ่งเราก็ถามว่าฝัดเนี่ยคืออะไรคือเหมือนเขาบอกว่ามันเป็นการทำเอาน้ำตาลมาคั่วแล้วก็ทำให้เกิดเป็นรสชาติต่างๆซึ่งเมื่อกี้เป็นลองเป็นรสวานิลลาไปเป็นว่ามันแอบหวานอันนี้เดี๋ยวเราลองเป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลตแล้วก็หวานๆอ่ะอร่อยดีนะตอนแรกเป็นลองวานิลลาเป็นว่าหวานไปแต่อันเนี้ยอร่อยตอนนี้เราก็มาแวะกันที่ร้านเบอร์เกอร์ที่บอกว่าแบบเป็นหนึ่งในเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดทุกคนดูรางวัลแบบเยอะมากให้ทุกคนดูโอ้โหความฉ่ำกลิ่นคือหอมมากอันนี้ก็คือเป็นเบอร์เกอร์ที่เขาได้รางวัลนะคะคาเมล่าอีเฟิร์สโอ้ยทุกคนดูชิ้นใหญ่มากกินยังไงดีอ่ะคำใหญ่อ่ะมันมีกลิ่นแกะไม่ชอบเจฟเฟนจะลองเป็นตัวคลาสสิกดูนะคะโอ้โหดูปากเคนดิคลาสสิกอร่อยกว่ากินง่ายช่วงนี้ที่เรามานะคะก็คือตรงกับเทศกาลแบบคริสต์มาสช่วงสิ้นปีใช่ไหมเขาก็จะมีจัดอีเวนต์นะคะเป็นเหมือนแบบคริสต์มาสมาร์เก็ตแบบนี้อันนี้พอเราเดินมาเรื่อยๆนะคะเราก็จะมาเจอกับนี่ทะเลนะคะแล้วก็ข้างในด้านหลังตรงนี้จะเป็นสวนสนุกหาดของที่ไบรตันนะคะเขาก็จะเป็นหาดหินแบบนี้เผยผิวกับอุณหภูมิ6 องศานะคะวันนี้แต่ก็ยังโชคดีที่แบบมีแดดตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในสวนสนุกแล้วทุกคนอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของไบรตันเลยนะคะแต่พอเรามาหน้าหนาวเป็นยังไงทุกอย่างก็คือเงียบสงัดปิดไปหมดนายอุ้มใครอยู่อ่ะนายอุ้มตัวเองเหรออันนี้พอเข้ามาข้างในก็จะมีแบบตู้เล่นเกมกดตุ๊กตาได้เต็มไปหมดเลยเข้ามาในนี้แล้วไม่อยากออกข้างนอกเลยข้างนอกคือหนาวมากเงียบมากทุกคนเครื่องเล่นคือไม่ต้องต่อแถวเลยแต่เล่นไม่ไหวป้ามันหนาวอ่ะบ้านผีสิงก็มีนะแต่ถ้าเกิดเข้าไปก็น่าจะมีแค่เนี่ยแล้วแม่กับพี่การ2 คนอยู่ในบ้านผีที่ไบรตันเขาก็จะมีอยู่ประมาณ9 ย่านหลักๆนะคะที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเนาะอย่างตอนนี้ที่เราอยู่ก็จะเป็นเชอร์ชิลนะคะจะเป็นเหมือนเมืองของเขาก็จะมีแบบว่าพวกช็อปต่างๆมีร้านขายของพวกแบรนด์นะคะใครที่เป็นแบบสายช้อปปิ้งอะไรเงี้ยก็คือน่าจะถูกใจตอนนี้เป็นเวลาประมาณ3 โมงกว่านะคะพระอาทิตย์ก็คือใกล้จะตกแล้วเป็นว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสรอบหน้ามาอังกฤษฟินอยากมาช่วงแบบซัมเมอร์ดูนะน่าจะชิลอันนี้คือแบบมันหนาวเกินไปแล้วเราแต่งตัวไม่สนุกเลยแล้วก็แบบมือคือมันเย็นมันชาไปหมดอะตอนนี้เราก็มารบความหนาวกันที่ร้านอาหารนะคะชื่อว่า The Regency ทุกคนก็คืออยู่ตรงข้างกับบีชเลยแล้วก็ร้านเนี่ยค่อนข้างน่ารักที่เคนเคยมากินแล้วบอกว่าแบบร้านนี้อร่อยโอ้โหโคตรใหญ่มื้อนี้ต้องขอบคุณหนุ่มๆนะคะที่เลี้ยงเราขอบคุณค่ะใครที่มาไบรตันนะคะก็มาร้านนี้ได้นะคะ The Regency นะอร่อยดีทุกคนมื้อเมื่อกี้เราโดนกันไป141 ปอนด์นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปกินที่ตลาดโมโลมาร์เก็ตกันก็อันนี้เขาบอกว่าเป็นตลาดที่มีของกินเยอะมากๆใครที่มาลอนดอนนะคะก็คือห้ามพลาดเลยตอนนี้เราก็มาถึงโมโลมาร์เก็ตแล้วนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปกินแต่ว่าก่อนอื่นก็คือขอเบิกตัวช่วยก่อนนี่เลยซีวิตพลัสนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นสูตรไฟเบอร์นะคะ
รสชาติเป็นไงครับ รสชาติมันจะคล้ายๆเนี่ยแบบพวกน้ำองุ่นที่เราชอบกินเวลาไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรเงี้ยใครที่ชอบทานน้ำองุ่นนะคะ อันเนี้ยคืออร่อยมากๆและที่สำคัญเขาจะมีพวกไฟเบอร์มีวิตามินซีนะคะก็จะช่วยแบบกระตุ้นการเผาผลาญใครมาต่างประเทศแบบกินเยอะอะไรเงี้ยต้องซื้อมา เฮ้ยหมดเลยเหรอ หมดแล้วอ่ะอร่อยว่าร้านที่มัสทายก็คือจะมีร้านนี้ชื่อว่าเฟอร์นิชฟิชกิลเป็นเหมือนแบบข้าวสเปนนะแล้วก็มีเวสอาเฮดเป็นโดนัทแล้วก็อะไรพริกอะไรทุกอย่างเป็นเหมือนแบบแซนด์วิชแล้วก็ชีส อะไรนะ มีทุกอย่าง ออกเสียงให้ถูกด้วยค่ะ นะแซนด์วิช อีกรอบค่ะ แซนด์วิช ข้าวผัดสเปนนี่อร่อยนะเนี่ยรายการมาอังกฤษก็ต้องกินฟิชแอนด์ชิพนะคะอย่างมันไปครับคำโตๆว้าวโอ้โหโคตรหอม ทุกคนจะบอกว่าพายเนื้อพีคมาก อร่อยมาก อร่อยพายมินิสเตอร์นะคะ ทุกคนใครอยากมาก็ลองได้ อันนี้นะคะก็คือแซนด์วิชที่แบบน่ากินมากอุ้ยมันซาเยอะมาก ความชีส โอเค ร้านนี้ความปัง ความซีดเดี๋ยวจะครอบหัวครอบมาก อันเนี้ยเท่าไหร่อ่ะ10 ปอนด์ไหม มันจะเป็นพันนี่ทรัฟเฟิลพาร์เมซานนะคะคุยขนมปังแลดูนิ่ม ดูดิหมูอร่อยมาก เหมือนมันมีคล้ายๆพริกอะไรพริกหยวกปะแต่มันแบบเลี่ยนได้ดีมากอร่อยอ่ะ อันนี้เป็นแรปนะคะ โจอันนี้ก็อร่อยอ่ะ หมูกรองด้วยเหรอ ดีไป ไปครับคำโตๆอร่อย ไม่หวานมากใช่ แป้งเขาจะมีความแบบหนึบๆไม่ได้เหมือนบ้านเราที่มันแบบกระด้างอะอันนี้ก็คือเป็นรสวานิลานะคะ เป็นรสที่แบบเขาบอกว่าเป็นเบสเซลเลอร์ไปครับ ก็อร่อยแต่ไม่ว้าวอ่ะ ปากกูเลอะปะ ไม่เลอะ หรือปากมึงดิ ไม่เลอะเหมือนกันนะ ปากมันก็ไม่เลอะ เลยปะ ไม่เลอะ น้ำตาเต็มปากเลย ให้กินเนี่ยวันนี้ไม่ต้องทำงานวันนี้ลา อันนี้เขาก็มีแบบอาหารแทบจะทุกประเทศเลยทุกคนสเปนญี่ปุ่นไทยเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยคือมีหมดเลย ทุกคนก็สามารถเลือกตามที่ตัวเองอยากกินได้เดี๋ยวทุกคนโหวตนะคะว่าในตลาดโบโรมาร์เก็ตที่เรากินมาเนี่ยอะไรอร่อยที่สุด พูดพร้อมกัน พูดพร้อมกันนะ1 2 3ข้าวผัดสเปน พี่เคนพูดช้า ข้าวผัดสเปน เปล่า พาย พายเหรอหอยเหรอ ไม่อะไรนะ กุ้งกับปลา ตอนนี้นะคะเราก็เดินแล้วก็ไปซื้อกาแฟมา แล้วก็มาเดินเล่นแถวๆลอนดอนบริดจ์นะคะ สวยมาก วันนี้อากาศดีอ่ะจะบอกว่าที่อังกฤษอ่ะคือตอนนี้หนาวมาก แต่ว่าแดดก็คือค่อนข้างแรงเพิ่งจะชมไปว่าวันนี้ท้องฟ้าสวยอยู่แมปตอนนี้ก็คือวิปริตอีกแล้ว ใครที่มาลอนดอนก็น่าจะรู้นะคะว่าแบบอากาศก็คือมีความขมุกขมัววันไหนที่ฟ้าเปิดก็คือเหมือนสวรรค์เมื่อเช้าว่าฟ้าเปิดตอนนี้ก็คือแบบเห็นปะขมุกขมัว มื้อเย็นนะคะเราก็มากินกันที่ร้านโชริวนะคะ ก็เป็นร้านราเมงที่แบบชื่อดังอยู่แถวๆโซโหเนาะเดี๋ยวต้องมาลองชิมนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหน การ์ตูนไหมหรือว่าเป็นเกี่ยวกับนังโตะเลยอ่ะทั้งร้านตลกมากใครก็ชอบกิน อร่อยทาโกอร่อยมาก อันนี้คือพิรินะคะจะเป็นแบบเผ็ดแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบว่าตัวที่เขาแนะนำอันนี้ของพี่กันเป็นอะไรครับ เด็กรา แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบไก่สเปเชียลเมนูเฮ้ยแฮ่ชามคือใหญ่มากอุ้ยแล้วดูช้อนดิใหญ่สุดๆเป็นแบบอยากกินอะไรเผ็ดๆมาก เผาปะเหลือนี่อะไรวะ อันนี้อร่อย อันนั้นอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่ดีกว่า ทำไมไม่เค็มเลยวะ วันนี้เผ็ดอ่ะวิดีอ่ะมันจะแบบเป็นเหมือนซุปกระดูกแล้วก็แบบมีเผ็ดๆขอ
อสรุปสำหรับร้านนี้นะคะ ก็คือซุปหลักๆของเขาก็จะเป็นเหมือนซุปกระดูกหมูซึ่งรสชาติก็จะแบบกลมกล่อมแต่ว่าที่เป็นชอบก็คือเป็นตัวพิลิอันนี้จะแบบเผ็ดแซ่บๆหน่อยใครที่แบบว่าคิดถึงของเผ็ดของแซ่บก็คือมาโดนได้ร้านนี้คือแบบอร่อยเลยก็เป็น2วันที่เราพาไปไบรตันแล้วก็พาไปกินแบบจุกๆเลยคลิปนี้นะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากลองนี่นะคะซีวิตามิน C+ นะคะทั้งสูตรไฟเบอร์หรือว่าสูตรคอลลาเจนนะคะก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยแค่ดื่มก็พักความมั่นใจได้ง่ายๆเริ่มที่ตัวเรานะคะก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าเดี๋ยว EP หน้าจะพาไปไหนต่อก็คือฝากติดตามด้วยจ้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย